15,000นะพี่มันลด ไม่เหลือ 7,500ไซส์เดียว XXL คือใหญ่อย่างนี้เลย นี่ฮะแต่ของดีๆใส่นะไปเลยพี่เดี๋ยวมันช็อตว่ะพี่ ไปรอที่น้ำ โอเค เราไม่ทิ้งกันก็ไม่ไปดีกว่า นี่คือรถเทพรถเทพต้องจอดในน้ำครับคนอื่นไม่กล้าจอดด้วยเนี่ยต้มโจโจ้มาแล้วโอ้สวัสดีครับสวัสดีโจโจ้สวัสดี คาวาน่าก็ขี่